อะไรประสานงานได้ประสานอะไรช่วยเหลือเขาได้ช่วยเหลืออะไรเป็นกระบอกเสียงให้เขาเพื่อให้พื้นที่นราธิวาสเราปลอดภัยแล้วก็ช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องเนี่ยเราทำหมดนะก็1 ชุดเดี๋ยวยังมีอีก1 ชุดเราจัดได้2 ชุดกปปก็เป็นกำลังใจให้นะครับก็เดี๋ยวตามหัวหน้าเขาหัวหน้าไปทางไหนนำดีตามดีงานสำเร็จนะครับก็เดี๋ยวแยกย้ายกันปฏิบัติงานเป็นครับ